เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย ทุกท่านเลยนะมาพบกับผมเทนแมนแคทเกมมิ่งและนี่มาอยู่กับเกม World Warship นะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับเรือพิฆาตเทียร์2ญี่ปุ่นนะเป็นเรือพรีเมียมผมอ่านชื่อไม่ออกทาบันนะทาชิบานะอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านไม่ออกนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรือพรีเมียมเทียร์2ที่ได้มาจากกิจกรรมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้ก็ทำเสร็จมาประมาณเดือนที่แล้วมั้งไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้แตะดูจาก EXP ที่ได้เนาะสำหรับสกิลผู้การผมก็อัพตามนี้ไม่อัพมาทำไมไอเนี่ยประมาณลัสสแปร์นี่ยังไงก็ต้องมีนะฮะผมนี้สกิลผู้การผมยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะมีลัสสแปร์แล้วก็ไอ้นี่ไม่รู้มาทำไม แล้วก็เรือพิฆาตอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็อันนี้คือผมไม่รู้จะเอามาทำไมถ้าผมมาคิดดูนะถ้าผมเอาเนี้ยผมเอาไอ้นี่ดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าช่างมันเตอะมันเป็นเทียร์2นะเล่นขำๆไม่ซีเรียสนะครับผมซีเรียสไปทำไมดูอันนี้ผมจะทำอะไรเนี่ยฮัลโหลอ๋ออ้าวก็ใส่ไปเถอะปึ๊ดอันนี้มีอยู่พื้นเดียวเก็บไว้มันไม่รู้เล่นตาเดียวสำหรับประวัติของเรือลำนี้ผมไม่รู้นะฮะไม่รู้อะไรเลยนะฮะความรู้เป็นศูนย์สำหรับนี้นะเพราะว่าเป็นเทียร์2ก็คงไม่มีบทบาทอะไรเท่าไหร่นะฮะผมส่วนใหญ่เรือที่เขาแจกก็เป็นเรือขายไม่ออกนะฮะ ก็เรือจะว่าเรือไก่ก็ไม่ได้เพราะตัวคนเล่นมันเองก็ไก่เช่นกันนะครับผมใส่ไปด้วยดูธงผมก็รู้ฮะเพิ่งแรง15ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยตอนนี้ผมกลับมาอัดก็ช่วงฤดูที่ฤดูลงแรงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่มันแพทที่เท่าไหร่วะเนี่ยแพท 6.8.7 มั้งหรือ 0.6.7 ประมาณนั้นอ่ะ 0.6.7 นะฮะมั้งนะฮะแพทน่าจะเป็น 0.6.9 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะลืมเสียงเกมผมมันเบาๆหรือเปล่าสักครู่นะฮะผมลืมนะฮะเสียงเกมผมเบาหรือผมปวดลำโพงเบาวะเนี่ยแกมากกราฟิกนะกราฟิกที่ผมปรับก็ตามนี้เลยนะผมการ์ดจอของผมก็เป็นการ์ดจอตกยุคนะฮะไม่ได้สวยหรูอะไรมากแต่ก็โอเคกลับมาตอนนี้จากคลิปล่าสุดผมจำไม่ได้ผมได้เรืออะไรลืมแล้วคลิปล่าสุดของผมคลิปที่เท่าไหร่อย่าถามนะลืมหายไปก็เกือบปีเดียวอ๋อเดี๋ยวอันนี้ผมมาอธิบายส่วนเสริมชิ้นส่วนเสริมอะไรต่างๆของเรือลำนี้ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้แบบพรีเมียมด้วยผมว่าไม่ต้องใช้ด้วยไม่ค่อยได้เอาควันไปโปะเข้าให้ปืนเป็น 76/40 นะผมใช้ 41นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เว้ยอำนาจการยิงนะฮะปืน 76/40 มี5ป้อม1กระบอกเอาง่ายๆคือมี5กระบอกนั่นเองอย่าเรียกว่าป้อมเลยเรียกกระบอกเถอะมีอยู่5กระบอกยิงได้ข้างละ4กระบอกนะครับผมซันโวละ4 เม็ดนั่นเองถ้ามีใครยิงได้ซันโวละ5 เม็ดก็บอกผมด้วยนะยิงยังไงผมไม่รู้ระยะยิงชุดปืนใหญ่หลักอยู่ที่8 กิโลเมตรก็คือรวมส่วนเสริมของผู้การรวมสกิลผู้การอะไรเรียบร้อยแล้วนะมันจะอยู่ที่ประมาณ8 กิโลเมตรอันนี้ผมไม่รู้นะฮะเพราะว่า
มันสกิลส้มด้วยอาจจะยังสำแดงไม่เต็มที่อะไรทำนองนี้แล้วมาตอร์ปิโดขนาด457มิลลิเมตรนี่เลยก็เหมือนกับยูมิคาเซะแหละแต่ว่าอัตรารีโหลดต่อน่าจะเร็วกว่านะเวลาบรรจุ22วิก็ประมาณยูมิคาเซะฮะสแปมได้แล้วก็เวลาการหมุนอะไรทำนองนี้ก็ 7.2 ตอร์ปิโดใช้42มาร์ค1ความเสียหายสูงสุด 6,133 สำหรับเทียร์2ก็เหลือเฟือนะระยะตอร์ปิโด5กิโลเมตรนะครับผมระยะตรวจจับทางทะเลคือตรวจจับคือมองเห็นตอร์ปิโดทางทะเลอยู่ที่ 0.7 มึงจะหลบยังไงวะเนี่ยแต่มีความเร็วที่ค่อนข้างช้าคือ44น็อตนะฮะความคล่องตัวมาดูเลยนะความเร็วสูงสุดบวกธงบวกสกิลผู้การก็ไม่น่าเกี่ยวก็บวกธงนะฮะธงเข้าไปด้วยที่ผมใส่เมื่อกี้เนี่ยธงนี้เลยก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่31นะ31น็อตรัศมีการเลี้ยว450เมตรเนี่ยความกว้างเวลาหักหนังเสือ 1.9 วิก็ใช้ได้อยู่ไม่เป็นเรือพิฆาตเทียร์2นี่แล้วตรวจจับบนผืนน้ำนะสำหรับเรือลำนี้คือ4.7 กิโลเมตรนะทางอากาศ 2.1 กิโลเมตรลำนี้ไม่มีปตอนะฮะมีไปทำไมละเทียร์2เนี่ยแต่ว่าของจริงนะตัวจริงมันน่าจะมีอยู่แหละแต่ในเกมเขาคงไม่เอาเข้ามานะฮะอาจจะด้วยเหตุผลเรื่องเปลืองทรัพยากรมั้งไม่รู้แต่ว่าของจริงมันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะในภาวะสงครามอะไรเงี้ยก็ต้องมีการติดตั้งให้นะครับผมสำหรับประวัติของเรือลำนี้ไม่อย่างที่บอกไปข้างต้นนะผมไม่รู้เลยก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วนะฮะมันเป็นเรือพรีเมียมนะฮะเรือพรีเมียมเช่นเดียวกันกับพวกเนี่ยจัสปีHSF HSF กราฟสปีนะฮะเป็นเรือมินะก็ไฮสคูลอะไรเนี่ยย่อมาจากไฮสคูลช่างแม่งนะฮะไม่เกี่ยวกับเรานะฮะพวกเรือพรีเมียมมันก็จะมีแบบส่วนเสริมไม่ใช่เขาเรียกอะไรข้อดีเฉพาะของเรือพรีเมียมนะคือไม่จำเป็นต้องทำการวิจัยเห็นไหมไม่ต้องมานั่งวิจัยแล้วก็สถานะชั้นยอดนะจะได้รับสถานะชั้นยอดนี่เห็นป่ะฮะน่าจะเห็นเมาส์ผมอยู่นะสถานะชั้นยอดทำให้ผู้เล่นสามารถรับประสบการณ์อิสระได้มากขึ้นแล้วก็มอบหมายผู้บังคับบัญชาการจากเรืออื่นหรือไปเรืออื่นคือไม่ต้องฝึกหรือสกิลส้มเนี่ยก็คือไม่มีผลนะฮะแล้วทำไมของผมมันส้มไม่ส้มนะครับผมลายพรางเป็นเอกลักษณ์นะฮะลายพรางของเรือพรีเมียมทุกลำจะเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้นี่คือของมันเลยนะครับผมก็มีลบการตรวจจับทางทะเลบวก 4% การกระจายของลูกปืนแล้วก็บวก 30% XP ที่ได้จากการลบนะครับผมก็พอสมควรที่จะนั่งเก็บอันนี้ก็ได้นะเก็บ XP กองกลางเอาไว้ไปช่วยพวกเรือที่มันต้องแบบต้องปลดล็อกปลดล็อกสกิลไม่ใช่ว่าปลดล็อกสกิลนะฮะเวลาสกิลเราส้มอย่างนี้หรือแบบเราต้องการแบบยังไงล่ะต้องการไปเอา XP ไปให้ผู้การเพื่อเพื่อเพิ่มสกิลพอยต์นะฮะอาจจะเก็บจากเรือลำอื่นก็ได้อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นวิธีฟาร์มมั้งฟาร์มนี่เป็นเรือพิฆาตเทียร์2น่าจะนั่นแหละในสงครามโลกครั้งที่2ด้วยมั้งไม่มีบอกไม่รู้ไม่ส่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพลาดแล้วไม่รู้จะพลาดไปทำไมด้วยนะฮะก็อันนี้ผมสงสัยนิดนึงว่ามันน่าจะเหมือนกับยูมิคาเซะไหมยูมิคาเซะคล้ายๆเป็นแต่ยูมิคาเซะเป็นปืน120มิลลิเมตรทับ40ไทป์41ไทป์เดียวกันแต่ปืนคนละกระบอกคนละนั่นแหละคนละกระบอกยูมิคาเซะเนี่ยจะมีระยะต่อ 5.5 กิโลเมตร
แต่อัพแล้วจะเป็น8 กิโลเมตรนะต่อไกลแล้วก็เวลาบรรจุ22 วิคือเท่ากันสแปมได้แล้วก็ระยะซ่อนพรางของยูมิคาเซเนี่ยจะอยู่ที่ 5.6 ทางทะเลแล้วก็ 2.9 ทางอากาศนะครับผมความเร็วยูมิคาเซแน่นอนเหนือกว่า33 กิโลเมตรก็เหนือว่าไม่เท่าไหร่นะฮะเหนือกว่าทาชิบานะเหรอทาชิบานะมั้งเหนือกว่าไอ้เจ้าลำเนี้ยอยู่ไม่กี่ไมล์หรอกนะไล่ยิงหักซ้ายหักขวาเดี๋ยวก็ตามทันระยะยิง8 กิโลเมตรเท่ากันนะฮะโอเคสงสัยอะไรไหมถามตัวเองนะผมไม่ไปเลยลุยเดี๋ยวตาแรกขอไปเซิร์ฟกับบอทดีไหมไม่รู้ไม่เราต้องโชว์ศักดิ์ศรีและศักยภาพนะครับผมเราจะไปจมเรือหรือเราจะไปเรือจมนะฮะต้องมาดูกันอีกทีแต่ส่วนใหญ่ก็จากคลิปที่แล้วก็เรือจมนะฮะไม่ค่อยได้จมเรือกับเขานะครับผมเดี๋ยวมาดูช้านิดนึงฮะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่านะช้าหน่อยฮัลโหลเดี๋ยวผมตัดนะแล้วเดี๋ยวจะตัดจะมาให้ชมอีกที่หนึ่งนะผมครับในที่สุดก็หาห้องเจอซากกระถี่นะครับผมที่เราจะต้องเจอก็มีนาซาวมิคาสะโอ้ยอีตัวนี้ปืนลองดูนะฮะมิคาสะ2 ลำเส้นหลุยนะฮะแล้วก็ตะเวนอังกฤษนะฮะลำนี้ชื่ออะไรอ่านยากนะครับผมอังกฤษอเมริกาผมพออ่านได้นะแต่อังกฤษแท้ๆต้นฉบับเนี่ยค่อนข้างยากก็ว่าเป็นตาย่านนะฮะว่าเป็นตาย่านชิปหายแล้วการ์ดจอผมโอ้นี่เราลบแมปกลางคืนเหรอเนี่ยโอ้โห WG เอาแบบกลางคืนเอาแมปกลางคืนเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้มาแล้วก็มานั่งลุ้นกันมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งเกมไหมอ๋อไม่นะครับผมลายพรางผมยังไม่มาเลยนะฮะองค์ประกอบบนเรือผมยังไม่ครบเลยนะครับผม การ์ดจอเก่าตกยุคนะฮะถ้าเอาไปให้ใครดูก็คงจะแบบมึงเปลี่ยนการ์ดจอทุกพี่ซับกูน้อยอย่างนี้กูจะเปลี่ยนยังไงนะครับผมแพทนี้นะฮะแพทนี้มันผมนี่ทิ้งห่างไปหลายแพทมากเลยแต่นี่มีอะไรหลายๆอย่างนะมาให้เราแบบนะตั้งค่าเนี่ยมีการบอกระยะตรวจจับทางผืนน้ำคือระยะสปอร์ตตรวจจับทางอากาศก็มาแต่ผมไม่เอาเยอะระยะยิงชุดปืนใหญ่หลักระยะยิงตอร์ปิโดอะไรอย่างนี้มันต้องมาอยู่แล้วล่ะแล้วก็เร่งความโป่งวงกลมอะไรเงี้ยโปร่งใสอะไรทั้งนั้นช่างแม่งเถอะนะมันไม่เกี่ยวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอันดับแรกผมจะให้ดูประสิทธิภาพปืนลำนี้กันนะครับผมประสิทธิภาพแบบปืนยิงฝนเทียมนะครับผมนี่คือปืนยิงฝนเทียมนะฮะตกลงเรือมันชื่ออะไรตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมตัวอังกฤษหนักมากนะอังกฤษธรรมดาก็ปวดหัวแล้วนะอังกฤษเขียนเป็นญี่ปุ่นนะกูตายเลยนะว่าเขาจะยิงผมไหมทักทายเขาหน่อยดีกว่านี่เนี่ยฮัลโหลเกียร์ 2เล่นไปครับชิวๆขำๆเขาไม่สนใจผมเลยดูสิยิงต่อไปนะครับผมชิวๆไปฮะชิวๆเขาเริ่มจะสนใจผมแล้วไม่อยากควันตอนนี้ฮะแล้วกูยิงทำไมเนี่ยก็นะปืนมัน1ช้า2ย้อยนะก็รวมๆกันแล้วเป็นสมการที่เท่ากับยิงไม่โดนนะฮะนายไม่รู้ซะแล้วนายกำลังเจอกับใครอยู่นะนายเข้ามาอย่างนั้นนายคิดว่านายจะรอดอย่างนั้นเหรอ
นายคิดว่านายจะรอดแล้วก็เข้ามาเลยเพื่อนนี่แน่เอาไปสแปมตัวได้แล้วครับ22 วิตนจะไม่ทันอะไรเมนเลยแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ออกมานะให้ตายเถอะโรบินแหมเราว่าเราไปเล่นงานมิคาสะกันดีกว่านะผมเขาคงจะมาเล่นคำๆแบบผมนี่เลยประมาทไม่ได้นะแก้ผ้ามาเลยนี่เนี่ยไม่สนนะแก้ผ้าไม่แก้ผ้าไม่ใช่ตัวตัดสินของเกมนะขึ้นอยู่กับฝีมือและทีมนะฮะผมพอควันพรีเมียมมาผมจะได้ใช้มิเนี่ยขอใช้เนอะเสียตังค์แล้วอ่ะเอาไปโป๊ะโป๊ะอ้าวสวยแล้วผมอุ้ยเดี๋ยวนะปกติปืนนางลูกซองไม่ใช่เหรอทำไมโดนตัวเต็มๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมีอะไรค่อยๆคุยกันนะมีจังเฮ้ยเลี้ยวเพลินผมว่าผมต้องควันแล้วล่ะอ้อยเนี่ยมีรัดสแปร์ว่ายังหักได้นะผมโอ้ผมว่าผมแย่แล้วผมขอควันก่อนผมบอกแล้วนะเรือมันไก่แต่คนเล่นมันเนี่ยไก่กว่าครับสวยแล้วผมโอ้ยเดี๋ยวมันบิดช็อตกันเข้ามานี่สิให้ตายเถอะใจเย็นๆน่ะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจานเราคุยกันด้วยปากไปกว่าอย่าคุยกันในลูกปืนเลยไม่ดีนะได้ข่าวว่าตอนเริ่มเกมนี่ผมเปิดฉากยิงใส่เขาก่อนไปครับบึ้ดจะบึ้ดผมบอกแล้วผมไม่ได้มาจมเรือผมมาเรือจมนะครับผมแต่ขอจมได้สักลำเถอะอย่างไอ้ลำเนี้ยนี่เห็นนะเฟยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วไม่อยู่แล้วนะบูทหนีฮะจังหวะนี้บูทหนียิงแล้วหนีฮะถ้าไม่ได้ควันนี่พอดซิมอนเพ่งไปแล้วก็ได้นะครับผมควันอีก2 นาทีนะจะรอดไหมเนี่ยตูชิบหายแล้วมันหายชิบหายไม่พอมันเสือกหายอีกนะผมโอ้โหปลูกยังไงให้มันหายมุกควายประจำช่องนะฮะสวยแล้วผมสวยแล้วไม่ฮะไม่อยากให้มันเห็นนะปืนลองก็เฮียแล้วฮะระยะนี้รู้สึกปืนลองยิงถึงนะมันเห็นนะผมตอร์ปิโดจ๋าช่วยด้วยอย่ามายุ่งกับกูเลยกูยิงยากยังอยู่ฮะถือว่ามีประสบการณ์ใช้ได้อยู่นะฮะมาสับขาหลอกผมไม่ยอมกับเฟยปล่อยแบบนี้จะดีแล้วลูกทักทายก่อนลาจากนี่เนี่ยยิงให้ครบนี่ยิงไปเลยยิงขู่หัวเปล่านัดนี้น่าจะเข้าเป้านะครับเอาเถอะครับถ้าเข้าเป้านัดนี้มันก็น่าจะทำให้จมได้แต่มันจะไม่เข้าเป้าซะแล้วสิแหมกะพลาดไปหน่อยมันจะเข้าเป้าซะงั้นถอยไปเรื่อยๆก็พ้นแล้วลูกบึ้มเฮ้ยเดี๋ยวต่อหมดระยะโอ้โหโถถังกะละมังไปหมดอะไรจ่อเรือเขาลูกโอ้ยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปครับซีด้วยนะผมตอนนี้ก็ขอให้ติดไฟสักลูกช่างมาเถอะเอาก่อนไปซีครับเราวิ่งเข้าแคปบีก่อนเลยนะผมแหมแย่เลยนะนี่ยังดีนะที่เป็นห้องเทียร์2ถ้าเป็นห้องเทียร์6เทียร์7เทียร์5 6 7ผมไม่น่าจะรอดแล้วล่ะบอกแล้วเรือมันไก่แต่คนเล่นมันไก่กว่านะครับผมก็เท่านั้นเองนะฮะไม่มีอะไรมากนี่ก็เป็นคลิปแรกนะในรอบเป็นปีเลยก็ว่าได้นะที่หายไปเนี่ย
ว่าผมไปจัดการพวกนี้ดีกว่าเนี่ยที่ผมติ๊งๆมาสมมติไม่มีดีๆแล้วถ้ามีเรือแค่นั้นก็โอเคน่าจะพอจัดการอะไรได้แต่ของผมนี่ต้องไม่ให้โดนเจอตัวเด็ดขาดนะครับผมปล่อยต่อไม่ให้เจอตัวผมก็ทำเป็นนะฮะแต่คงต้องใช้การปล่อยต่อนอกระยะนะก็คือว่าอาจจะใช้จังหวะที่ศัตรูแบบกำลังมุ่งเรือมาหาเราอะไรเงี้ยเข้ามาในระยะต่อของเราแต่ยังไม่ถึงอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยก่อนอันนั้นก็คือเขาเรียกวัดดวงเลยนะว่าศัตรูจะปล่อยโดนหรือเปล่านะศัตรูเขาจะเบนเรือหลบหรือเปล่าคือเขาก็ไม่ได้เห็นตอเราหรอกครับแต่ว่าอย่างที่ผมว่านะวัดดวงนะครับผมส่วนใหญ่แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็มักจะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่โดนนะปล่อย100 ลูกอาจจะโดนสัก20 ลูกอะไรทำนองนี้นะครับผมอาจจะปล่อยไปโดนชุดหนึ่ง4 ลูกอาจจะโดนสักลูกหนึ่งหรือไม่ก็ไม่โดนเลยอะไรก็อย่าลืมนะว่าเขาก็เนี่ยเขาเข้ามาอย่างเงี้ยฮะผมก็จะเริ่มปล่อยละผมก็จะเริ่มปล่อยละก็อันนี้เขากำลังฉีกเรือออกก็ไม่น่าโดนนะผมไม่อยากโดนเซนต์หลุยเจอตัวด้วยนะยิงทับทายครับเพื่อนโอ้ไม่เข้าเลยนะปืน76นะทำอะไรได้แต่ถ้าเป็น76/62เมโนโพโลล่าอะไรทำนองนี้ก็ทำได้เยอะนะอันนั้นก็ค่อนข้างพึ่งพาได้น่าจะโดนตอผมนะไม่โดนและกำลังมาฆ่าผมด้วยอันนี้ผมต้องแคปให้เสร็จแล้วก็รีบไปนะฮะรีบไปแคปแล้วหนีฮะด่วนเลยด้วยครับผมชิบหายแล้วเขามาแล้ว4 กิโลผมไม่รอดแน่เอาไปให้ครับผมให้อย่าลบสิอย่าลบนะเว้ยอย่าลบทำไมล่ะปะโถเอาลบกูให้อีกลบกูให้อีกมาสิมันเลยมาเอาอีกเปล่าเข้ามาระยะต่อผมมัน5 กิโลเนาะยังไม่เข้าระยะเรายิงก่อนไม่เป็นไรอ่ะเนี่ยทำการยิงอย่างนี้แหละช่วยเราได้อยู่นะหลายสถานการณ์โอ้สวยละโดนเจอตัวอย่ายิงอย่าสวยแล้วไงมาแล้วเฮ้ยถอยเลยมันยิงมาอีกแน่อ้าวเหลือกูคนเดียวชิบหาย no ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเฮ้ยตะกี้ทีมยังโอ้สวยแล้วอีก8 นาทีจะรอดจากไอเซนหลุยลำนี้ไหมเนี่ยผมต้องหนีให้ควันเนี่ยเป็นตัวบังนะครับผมก็หนีออกไปเลยคือถ้าเซนหลุยมันวิ่งทะลุควันผมมาเมื่อไหร่ก็ชิบหายอันนี้ผมจะเดินเรือนะแต่เรือที่เหลืออยู่ลำนี้คือเรือที่เหลืออยู่ตอนนี้ทุกลำนะช้ากว่าผมนะช้ากว่าผมทุกลำเลยนะครับมิคาสะ2 ลำตรงนี้ก็ไม่น่าจะเข้ามาหาผมได้นะเหลืออะไรเนี่ยมิคาสะ2 ลำนะมิคาสะลำหนึ่งแล้วก็น่าเศร้าลำหนึ่งนะครับผมน่าเศร้านะเขาไม่ได้คิว ผมหนีรอดนะครับผมเอาสวยละไม่เอาจะเดินวนเจอตัวแล้วไปเร็วเข้าเร็วมีฝีพายไม่พายหน่อยไม่โดนอ่ะไม่น่าโดนเส้นหลุยแล้วผมไม่รีบทำอะไรนี่โดนแคปทีมด่าตายแต่ทีมไม่น่าจะเหลืออยู่ในห้องสักคนแล้วล่ะน่าจะออกห้องกันหมดแล้วเขามี3 ลำเขาแบ่งกันแคปเลยอ่ะผมทำไงดีต้องคิวไว้ได้สักลำนะสิประเด็นลำนี้เลือดน้อยสุดนะน่าจะคิวได้ด้วยต่อวิดีโอเพียง
2 ลูกนะไม่สิ2 ถึง 3 ลูกอาจจะ4 ถึง 5 ลูกก็ได้นะถ้าผมปล่อยไม่โดนล่ะหมดกันอนาคตทีมแต่ครับซีได้แล้วนะเอาไงดีวะเนี่ยจะ snap แบบนี้เลยดีไหมเอ้าใครเห็นตู no ไม่อย่าทำลายฉันไม่นะไม่เอาไม่ยิงนะ3 ลำลงยิงปะโถอุ้ยรอดนะฮะรอดนะฮะรอดนะฮะรอดแล้วนะผมคิวลำนั้นได้แล้วก็โอ้เกือบมิคาสะกำลังเล็งเราอยู่นะครับผมคิวได้หรอกเขารู้ทันอ่ะสวยแล้วโถอ้าวโดนน้ำรั่วมีรอบซ่อมอยู่แล้วไม่มีหรอเดี๋ยวสิไม่ฟ้องว่าไงอ้าวไม่มีรอบซ่อมฮะก็มีนี่หรือว่าไม่มีอย่างนี้ก็คงจะโดนให้อยู่หรอกนะโอ้ยบองตรงนะฮะสถานการณ์บีบคั้นมากๆนะผมไม่รู้จะกู้สถานการณ์กลับมายังไงดีบองตรงนะจปยจนปัญญานะผมอ้าวโดนเจอตัวหมอกควันจ๋าช่วยหนูด้วยอ้าวเขายิงมาแล้วโชคดีนะปืนนางลูก 2เอ้าเฮ้ยโดนปะโถแม่เนี่ยฮะพรีเมียมเทียร์ 2ก็ยังได้ตั้ง100,000นี่ผมไม่ได้จับภารกิจอะไรเลยนะยังได้100,000กับEP 1,000เพราะมันเป็นเรือพรีเมียมนะฮะถ้ามีบัญชีพรีเมียมบวกเข้าไปด้วยนะฮะดูสินี่เล่นแค่เทียร์ 2เนี่ยก็เก็บตังค์ได้แล้วนะจริงๆก็กลับมาเล่นเทียร์ 2ดีไหม โอเคครับผมสำหรับสาระมันมีด้วยเหรอสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะผมก็แยกย้ายนะฝันดีนะผมส่วนหลังจากนี้ผมจะลองเล่นๆดูนะครับผมอยากจะรู้ว่าผมต้องยิงปืนใหญ่สักกี่ลูกผมจะระคายเคืองผิวเรือลำนี้ที่ผมต้องการเนี่ยโดยจะยิงจากสุดระยะนะผมยิงไปกี่ลูกแล้วจะโดนกี่ลูกนะครับผมนะฮะแน่นอนฮะมันต้องมีการข้ามรุ่นนะผมสร้างเกมเลยโอเคสร้างแป๊บแล้วผมก็ใส่ลำนี้นะฮะลำนี้อยากรู้นะว่ามันจะ อยากรู้นะฮะว่ากี่ลูกนะถึงจะระคายผิวเขาคนนั้นนะครับผมเขาคนนั้นก็คือมหาสมุทรโอเคการยึดครองระเบิดมาตรฐานศูนย์กลางคืออะไรวะเราใช้งานอยู่นะจะได้เจอกันง่ายๆนะผมแต่ผมจะไม่ติดอาวุธให้มันเด็ดขาดเลยนะฮะนัดเดียวเท่านั้นนะฮะลงไปนอนคู่ไททานิกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอย่างที่บอกสาระของคลิปนี้เนื้อหาของคลิปนี้ที่ไม่มีสาระก็หมดลงไปแล้วนะฮะหลังจากนี้ผมก็แค่อยากทำอะไรของผมนะฮะผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะฮะบอกได้นะว่าอยากให้ผมเอาเรือลำไหนไปเจอกับลำไหนติดอาวุธหรือเปล่าหรือว่ายังไงดีให้ผมไปสู้กับเรือลำไหนให้เรือลำนั้นติดอาวุธไหมหรือว่ายังไงแล้วยามาโตะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลเวรกรรมเอาละครับอีก6 วิ 5 4 3 2 1กระตากโหมีเวลา10 นาทีไม่เอานะเราจะไม่เอาเวลามากดดันเรา
ถ้าใช้งานอยู่มันต้องเข้าแคปสักที่หนึ่งสินะแต่เรือมันช้าผมว่าวิ่งผ่าไปเลยดีกว่าน่าจะเจอมันนะยามาโตะมี HP อยู่99,900ไหมถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ99,000นะฮะ99,900นี่แหละเกือบแสนนะผมต่อผมเนี่ยมีดาเมจอยู่ที่เฉลี่ยคือ 6,100 กว่าใช่ที่ดูกันตอนต้นคลิปแล้วยามาโตะมันมีเกาะกันต่อกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะลดดาเมจผมไปอีกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะโดนนัดละ4-5 พันก็ได้มั้งเอาเถอะอันนี้ก็แค่อยากรู้นะยิงปืนใหญ่เนี่ยใช้กี่ลูกนะผมจะยิงติดไฟได้ไหมใช้ลูก AP จะเป็นยังไงใช้ลูก HE จะเป็นยังไงนะผมนี่เป็นปืน 70/62 นะถ้าเพชรถ้า AP มันยิงตรงไหนของยามาโตะเข้านะผมว่าตรงนั้นแหละจุดอ่อนนะฮะเวลาเล่นก็ซัดแม่งเข้าไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะผมแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมไม่เห็นยามาโตะเลยนะสงสัยอยู่ไกลนะครับผมแต่ด่านแคบอย่างนี้ยามาโตะมันน่าจะระยะตรวจจับมันน่าจะกินทั้งแมปเลยนะยิงไปโอ้ยิงเหมือนผู้ส่งสัญญาณของความช่วยเหลือไงมั้งปิ้วนะผมโอ้โหไม่บอกไม่รู้ว่านั่นลูกปืนนะฮะโค้งสวยงามปิ้วโอ้เป็นลูกปืนนะอ้าว โอ้ย7 นาทีจะหามันเจอไหมล่ะเนี่ยเวลามันจะไม่หมดก่อนแล้วไม่ชอบตรงไหนตอนไหนก็กอข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมผมแคปไว้ก่อนแล้วกันบอทชนะถึงมันจะเป็นบอทผมก็ไม่อยากแพ้อยู่ดีแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ามา4ถ้ามันกระดิกตัวนะผมแคปไว้ก่อนจุด 1แล้วกันถ้าผมเริ่มแคปผมคิดว่ามันน่าจะเข้าแคปด้วยแหละตอนนี้ก็เงียบสงบนะครับผมโอ้โหโอ้โหยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นยามาโตะเลยงานผมนี่ผมแคปทิ้งไว้แล้วจุด 1นะยังหายามาโตะไม่เจอเลยโอ้ยอาจจะตัดให้ชมอีกทีนะครับผมผมเจอนางแล้วฮะนางไม่ได้กระดิกตัวไปไหนเลยนะอยู่นิ่งๆที่เดิมมีเวลาอีก4 นาทีกับอีก10 วินาทีผมจะจมนางได้ไหมล่ะเนี่ยบูทเลยภายใน4 นาทีผมจะจมนางได้ไหมนะฮะต้องดูกันอีกทีแล้วผมจะจมยังไงล่ะฮะ
อันนั้นก็ต้องดูกันอีกทีเช่นกัน อันดับแรกแน่นอนนะเอาปืนยัดไปก่อนแน่นอนผมจะให้ดูประสิทธิภาพนะครับของปืน76/62นะ76/6240หรือ62ไม่รู้แต่ปืน76มิลลิเมตรนะครับผมจะแสดงให้เห็นประสิทธิภาพพร้อมมาเนี่ยเลยนะครับผมนี่เป็นเรือตอร์ปิโดนะไม่ใช่เรือปืนนี่มีเรือปืนของอเมริกาเทียร์2เหมือนกัน76มิลลิเมตรเหมือนกันแต่ว่าผมขายทิ้งไปแล้วช่วงนั้นร้อนตังค์นะครับผมโอเคนะครับเข้าระยะครับยิงเลยยิงเลยสังเกตขวามือฮะยิงเข้าไปเอาล่ะผมว่าผมต้องรีบจมละหมายถึงว่าต้องรีบจมเขาอะนะนั่งอยู่กับที่นะผมต้องเข้าระยะต่อจริงๆนะคือ5 กิโลเมตรผมถึงจะเริ่มปล่อยได้นะครับโอเคครับเข้าแล้วเริ่มปล่อยครับตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มได้ยินเสียงช็อตของไมค์ตัวเองนะครับผมไม่รู้ในคลิปได้ยินหรือเปล่า8 17 16 15 14 13ยิงติดไฟได้นะกระสุนนี้ยิงติดไฟได้นะปืนนี้ยิงได้นะผมแต่มันจะติดให้ผมไหมเนี่ยเวลาเลยใส่ตรงไหนก็ได้แล้วที่คิดว่ามันน่าจะติดไฟได้เห็นเปล่าติดแล้วติดไฟแล้วติดไฟแล้วนะผมอีกจุดหนึ่งเนี่ยแถวๆนี้แหละติดไฟด้วยน้ำรั่วด้วยนะฮะ1 นาทีกว่ามันน่าจะทันนะอันนี้ก็มาแกล้งยามาโตะเล่นนะผมเพราะว่ายามาโตะนี่โดนตอร์ปิโดหลาย10 ลูกนะฮะกว่าจะจมเรามาดูกันนะว่าใช่หรือเปล่าลูกปืนอีกหลายร้อยลูกเลยนะครับจะใช่หรือเปล่านะเนี่ยฮะ4 นัดรวมกันใส่ยามาโตะยังได้แค่10,000 กว่าเองนะครับผมเกาะกันตอเข้าหนาจริงนะผมยิ่งเล็งส่วนกลางนี่ยิ่งตอที่เข้าไปยิ่งเบาเลยครับต้องเล็งส่วนท้ายลำนะจะหนาหน่อยจะบางหน่อยหนาหน่อยบ้าเลยจะเข้าดาเมจที่เข้าจะเยอะหน่อยนะจมได้แล้วฮะไม่ได้ถีบอย่าถีบผมนะนี่ตกลงว่ายิงไปเท่าไหร่รายงานโดยละเอียดนะผมก็ชุดปืนหลักยิงไป41 นัดนะฮะระเบิดแรงสูงยิงไป41 นัดยิงกระสุนไปยิงเข้าเป้านะ41 นัดนะด้วยระเบิดแรงสูงยิงกระสุนไป68 นัดกระสุนเจาะเกาะกับกระสุนกระสุนเจาะเกาะไม่ได้ยิงนะผมตอร์ปิโดยิงไป16 ลูกเข้าเป้าก็16 ลูกนะเกิดไฟไหม้1 จุดนะดาเมจจากไฟไหม้ 17,000 น้ำท่วม 39,000 นะครับผมเรือที่ทำลายได้1 ลำเรือรบเสียหาย0 ลำเครื่องวินถูกทำลาย0 ลำเล่นแบบทีมเรือรบที่ตรวจพบ1 ลำคะแนนการยึด60/60เวลาและระยะทางส่วนใหญ่ดาเมจหลังมาจากตอร์ปิโดกับไฟนะครับผมไฟจุด1ตอร์ปิโดใช้ไป13 ลูกนะน้ำรั่ว3 จุดนะครับผมยิงไป11 ลูกไม่เข้าเลยนะครับผมเนี่ยฮะไม่เข้าเลยเกาะหนาฮะแต่สามารถยิงติดไฟได้นะครับผมอันนี้ผมก็มาแสดงให้เห็นว่ายามาโตะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลยนะครับผมยิงให้ถูกจุดก็พอแล้วนะแต่สถานการณ์จริงทั้งอยู่ไกลทั้งเคลื่อนที่ทั้งสับขาหลอกต่างๆนานาฮะการจะเล็งให้มันได้จุดนั้นก็ยากอยู่นะพอสมควรสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมแล้วก็คลิปผมนะก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะเล่นสดนะอาจจะมีกดพักอัดกันบ้างนะครับผมมีการเล่นสดมีการแทรกดนตรีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี้ไม่รู้ว่ามีผมสังเกตคนเดียวป่ะ
คือหน้าต่างมันอ๋อลายไม่นะน้ำมันท่วมหน้าต่างเอ๊ะ ยังไงทำไมน้ำท่วมหน้าต่างล่ะดูอ่าน้ำเข้าเรือนะไหลเป็นน้ำตกเลยนะครับผม แต่วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมทั้ง11คนนะโอเคขอบคุณที่กดติดตามนะไม่ว่าจะด้วยสังเวชนาอะไรก็ตามก็กดติดตามผมก็โอเคนะผมสวัสดีครับ